วันนี้พามาดู2คอนโด0เมตรจาก BTS สายหยุดระหว่างเดอะเบสสะพานใหม่และไนท์บิทสกายซิตี้สะพานใหม่เผื่อใครยังเลือกไม่ได้วันนี้มาช่วยเลือกแล้วจ้ารีวิวออนไลน์วันนี้ทุกคนเช่นเคยเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ออฟฟิศของคอนโดนี้ก็คืออธิบายกี้ก่อนเหตุผลที่ทำเทปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเราไปสำรวจโลเคชั่นสายหยุดและก็สะพานใหม่เพื่อที่จะทำคลิปโลเคชั่นสายหยุดมาและที่นี้เนี่ยตรงบริเวณ BTS สายหยุดอ่ะเขามี2คอนโด2แบรนด์คือ The Base สะพานใหม่กับ Night Beat Sky City สะพานใหม่เนาะที่ตัวทำเลของเขาเนี่ยอยู่0เมตรจากตัวสถานี BTS เหมือนกันและก็ตัวแปลนที่ดินของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจมากเพราะว่าตำแหน่งที่เขาขึ้นตึกมาเนี่ยมันแทบจะไม่เป็นรองกันเลยสักนิดเดียวทุกคนฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาแปลนของทั้ง2โครงการนี้เนี่ยมากางแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบกันเผื่อใครที่กำลังจะซื้อคอนโดในย่านนี้ทำเลนี้และลังเลระหว่าง2โครงการนี้นะก็เดี๋ยววันนี้มาช่วยตัดสินใจเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวทำเลเลยตัวทำเลเนี่ยก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้เบนเนี่ยเลือกหยิบ2คอนโดนี้เนี่ยมาพูดคุยกันเนื่องจากว่าตัวทำเลอะถ้าเกิดว่าเราดูจากแผนที่ Google Map ทุกคนทั้ง2โครงการเนี่ยเขาจะตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้ามุ่งหน้ารัชโยธินเนาะก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาตัว BTS เป็นหลักเนี่ยเดอะเบสสะพานใหม่ก็อยู่ทางออกนึงไนท์บีทสกายซิตี้เนี่ยก็อยู่อีกทางออกนึงและตรงกลางเนี่ยเป็นปั๊มปตท.ในสัดส่วนที่พอดีเป๊ะเลยทุกคนอันนี้ชอบมากนั่นแปลว่าอะไรทุกคนนั่นแปลว่าทั้ง2โครงการเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกบ้านจะเดินทางโดย BTS เนี่ยรับรองว่าสะดวกมากแน่นอนและก็ BTS ที่อยู่หน้าโครงการเนี่ยคือ BTS สายสีเขียวเนาะคือรถไฟฟ้าสายนี้ทุกคนมันยาวมากน่าจะยาวที่สุดในประเทศตอนนี้ด้วยนะคือเขาจะเริ่มวิ่งตั้งแต่ตัวสมุทรปราการเลยวิ่งเข้ามากรุงเทพใต้มากรุงเทพชั้นในคือส่วนที่เป็นสยามทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาที่กรุงเทพทางฝั่งเหนือก็คือมาทางลาดพร้าวแล้วก็ยิงยาวไปถึงคูคตเลยฉะนั้นเนี่ยการเดินทางจะค่อนข้างสะดวกเนื่องจากว่าเขาจะมีจุดอินเตอร์เชนจ์กับรถไฟฟ้าสายอื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยในอนาคตเนี่ยจุดอินเตอร์เชนจ์ที่อยู่ใกล้กับตัว2โครงการนี้ที่สุดก็จะเป็นตัวสถานีวัดพระศรีเนาะที่จะอินเตอร์เชนจ์กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะวิ่งไปทางรามอินทราและก็แจ้งวัฒนะด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีเปลี่ยนสายกับ MRT สายสีน้ำเงินมีไป BTS สายสีลมแล้วก็สายสีเหลืองด้วยอันนี้ขออนุญาตพูดรวมๆมาทุกคนเพราะว่าตัวข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าสายไหนตัดกับสายอะไรบ้างสายไหนวิ่งไปไหนเนี่ยอ่านได้ที่เว็บไซต์ของคอนโดนิวเลยเรามีข้อมูลครบทุกสายทีนี้ทุกคนมาดูเรื่องของความอุดมสมบูรณ์กันบ้างถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวแผนที่เนี่ยอันดับแรกเลยปั๊มปตท.ข้างในเขามีเซเว่นนะเดินจากทั้ง2โครงการเนี่ยประมาณ 20-30 เมตรเลยอันนี้ไม่รู้ว่าใครโชคดีระหว่างลูกบ้านของทั้ง2โครงการกับเจ้าของเซเว่นนะแต่ถ้าเกิดอยากได้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาจะมีบิ๊กซีสะพานใหม่ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเดินไปจากทั้ง2โครงการได้เลยไม่ไกลเลยทุกคนในรายการโลเคชั่นที่เราไปถ่ายมาเราก็พาเดินจากตัว BTS จากตัว Night Bridge จากตัว The Base ไปที่บิ๊กซีสะพานใหม่ด้วยก็ใช้เวลาไม่นานเลยส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากไปตลาดเนี่ยก็จะมีตลาดยิ่งเจริญอันนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าถ้าเกิดเดินไปเนี่ยมันจะไกลซะหน่อยแนะนำให้นั่ง BTS จากสถานีสายหยุดไปลงสะพานใหม่ตัวตลาดเนี่ยอยู่ติดกับตัวสถานี BTS สะพานใหม่เลยหรือถ้าเกิดไม่อยากขึ้น BTS เนี่ยนั่งวินก็ได้ราคาประมาณสัก 40-50 บาททุกคนทีนี้สุดท้ายไปแบบเร็วๆเลยการเดินทางด้วยรถยนต์ทุกคนในย่านนี้เนี่ยมันใกล้กับถนนเทพรักษ์นะซึ่งเป็นถนนที่เขาตัดใหม่เชื่อมต่อจากตัวพหลโยธินไปที่วัชรพลซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยด้านในเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพวกร้านอาหารร้านรวงต่างๆที่เป็นพวกแบบร้านนั่งกินอ่ะร้านอาหารตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันปิดอยู่มันก็จะเงียบนิดนึงและก็ตรงปลายของถนนเทพรักษ์เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกับทางด่วนที่เป็นตัวรามอินทราอาจนรงค์ด้วยก็สามารถใช้เข้าออกเมืองได้เหมือนกันแต่ว่าถนนเทพรักษ์เนี่ยตอนนี้มันเป็น3แยกอยู่ใช่ไหมซึ่งเขากำลังจะตัดถนนเชื่อมจากตัวพหลโยธินเนี่ยไปที่วิภาวดีด้วยเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในระแวกนี้นะในระแวกสะพานใหม่สายหยุดเนี่ยจะขับรถไปออกวิภาวดีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปวนที่วงเวียนพระศรีแล้วทุกคนก็คือตัดออกเส้นนี้ได้เลยเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยสะดวกมากๆรวมๆคือรถยนต์น่ะก็โอเคเดินทางได้แต่ว่าไม่ได้เด่นมากทุกคนย่านนี้เนี่ยชั่วโมงเร่งด่วนรถก็ค่อนข้างติดเหมือนกันฉะนั้นรถไฟฟ้าเนี่ยเหมาะสุดและการที่คอนโดอยู่0เมตรจากสถานีเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตพอสมควรแล้วส่วนต่อไปทุกคนมาดูข้อมูลตัวโครงการกันอันนี้เป็นขออนุญาตเปิดข้อมูลดูไปด้วยเนาะจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เบนคิดว่าน่าจะเอามารีวิวพร้อมกันเพราะทั้งตัว The Base และก็ Night Bridge เนี่ยเขาเป็นคอนโดที่อยู่ในเซกเมนต์เดียวกันด้วยก็คืออยู่ใน upper class เนาะราคาเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาทต่อตารางเมตรส่วนเรื่องขนาดเนี่ยทุกคน The Base จะใหญ่กว่า Night Bridge อยู่นิดหน่อยเนาะตัวขนาดโดยรวมของทั้ง2โครงการเนี่ยก็คือ The Base จะเป็น low rise
14 ชั้น 1 อาคาร 2 ทาวเวอร์ที่ดินประมาณ 4 ไร่จำนวนยูนิตเนี่ย820 ยูนิตแต่ว่า Nightbit Sky City เนี่ยจะเป็นโลไรส์15 ชั้น 1 อาคารที่ดิน 2 ไร่จำนวนยูนิตทั้งหมด 490 ยูนิตตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าเนี่ยก็อาจจะต้องไปมอง Nightbit เนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเดี๋ยว The Base จะน้อยใจเนาะฉันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเช็คลิสต์เรื่องพื้นที่ส่วนกลางกันก่อนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดชี้จุดเลือกของใครหลายคนเลยแต่ว่าขออนุญาตไม่อธิบายแปลนนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีนี้ซึ่งแปลนของทั้ง2โครงการเนี่ยก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์โครงการเลยเดี๋ยวเป็นปักหมุดลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างในคอมเมนต์เนาะทีนี้มาดูไปพร้อมๆกันภาพรวมของตัวพื้นที่ส่วนกลางทุกคนเริ่มจากตัว Nightbit Sky City ก่อนแล้วกันเนาะก็คือถ้าเกิดว่าจากรูปและคลิปเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตัวคอนเซปต์ของเขาเลยก็คือดื่มด่ำกับ Panoramic View บนจุดสูงสุดของสะพานใหม่ซึ่งจากคำโปรยนี้ทุกคนเราก็พอจะอนุมานได้ว่าเขาคงจะให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนกลางชั้นดาดฟ้าพอสมควรเลยซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเนาะพื้นที่ส่วนกลางบนชั้น15ของโครงการทุกคนมีเนื้อที่กว่า 1,500 ตารางเมตรเลยก็จะมีเป็นสวนเป็นสนามหญ้าพร้อมพื้นที่นั่งเล่นและก็ jogging track เนาะมีสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool มีฟิตเนสพื้นที่พักผ่อนมี Sky Private Garden ก็คือรูปแบบของพวกพื้นที่สีเขียวนั่นแหละเนาะแต่ให้มาเยอะดีเลยแหละแต่เมื่อกี้แอบเห็นแบบว่ามี English Modern Garden อยู่ด้านล่างด้วยเป็นสวนแนวราบของโครงการด้วยนะอันนี้สวยดีเป็นสไตล์ผู้ดีอังกฤษเข้ากับดีไซน์ของตัวตึกตามแบบที่ทางออริจินถนัดเลยทุกคนต่อไปดูส่วนกลางของตัว The Base กันบ้างสำหรับตัว The Base เนี่ยเขาแบ่งพื้นที่ส่วนกลางออกเป็น2ส่วนชัดเจนทุกคนจากแปลนเนี่ยก็คือว่าส่วนที่อยู่แนวราบบริเวณชั้น1และก็ชั้น2ของตัวโครงการเนาะกับส่วนที่อยู่บนดาดฟ้าถ้าเกิดว่ากันตามคอนเซปต์ของตัวโครงการทุกคนเขาตั้งใจที่จะออกแบบพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยให้มันรองรับกับการใช้งานที่ไปเติมเต็มความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มคนที่เป็นยุคใหม่หน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะเป็นอย่างไรส่วนแรกทุกคนเป็นล็อบบี้ที่เขาใช้ชื่อว่า Botanical Lobby เนาะเป็นล็อบบี้แบบเพดานสูงวิวสวนต่างๆสวยงามดีรู้สึกสามารถเดินเชื่อมไปที่ Clubhouse ที่เป็น Co-working Space ตัว Clubhouse เนี่ยเป็น Co-working Space เปิด 24 ชั่วโมงเลยทุกคนแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางอีกจุดหนึ่งที่มองน่าสนใจก็คือตัวSunshine Atrium เนาะอันนี้จะอยู่ในโถงชั้น2ของโครงการทุกคนด้วยความที่แปลนของตึกเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันตอนดูแปลนห้องนะว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะเว้นพื้นที่โล่งๆเอาไว้ทางโครงการเนี่ยเขาก็เลยทำเป็นโถงสูงอยู่ตรงกลางคอนโดเลยทุกคนมันทำให้ยูนิตด้านในเนี่ยเปิดประตูห้องออกมาจะเจอกับตัวโถงตัว Sunshine Atrium เนี่ยก็น่าสนใจดีเนาะส่วนสุดท้ายส่วนกลางชั้นดาดฟ้าทุกคนแน่นอนว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวสระว่ายน้ำมีพื้นที่นั่งพักผ่อนริมสระมีการลงต้นไม้ต่างๆเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยแต่ที่เบนชอบมากเลยคือตัว Hideaway Rooftop นะทุกคนอันนี้เป็นทางเดินวนๆยื่นออกไปนอกอาคารนิดๆตื่นเต้นดีเผื่อใครชอบความแอคทีฟหน่อยอันนี้เคยไปดูของจริงมามันสวยดีนะมันเก๋ดีแต่ทีนี้การวางเลเยอร์พื้นที่ส่วนกลางของทั้ง2โครงการทุกคนส่วนตัวเบนจะยกให้ The Base นะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะเบนชอบช่องว่างของระหว่างอาคารที่เขาทำเป็นตัว Atrium Inner Core นะทุกคนให้ดูรูปอีกรอบหนึ่งอันนี้สวยมากนะมันทำให้ยูนิตส่วนใหญ่ที่เขาตั้งใจจะทำมาขายคือตัวพวก One Bed อะไรอย่างเงี้ยเป็น Single Corridor ด้วยอารมณ์ของยูนิตพักอาศัยเนี่ยเปิดออกมาก็จะเหมือนแบบอยู่ในโรงแรมทุกคนแล้วก็ตัวทางที่เป็นทางเดินวน Hideaway เมื่อกี้อันนี้ก็สวยดีชอบนะแต่ว่าเบนกลับไปชอบตัวการออกแบบสวนแนวราบของตัว Nightbit Sky City นะอันนี้เป็นส่วนตัวเป็นชอบสวนแนวราบเหมือนกันต้นไม้ใหญ่ที่มันเจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะร่มรื่นดีแล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นให้ก็ค่อนข้างโอเคซึ่งตัว Nightbit เขาจะเป็นแบบสไตล์เรียบๆหรูๆหน่อยใครที่ชอบอัตราพื้นที่ส่วนกลางต่อจำนวนยูนิตไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะต้องลองมอง Nightbit Sky City ดูต่อไปทุกคนมาถึงส่วนของการดูแปลนห้องการเป็นขออนุญาตเปิดหน้าจอเบนดูแปลนห้องไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราขอเริ่มจากตัว Nightbit ก่อนเลยมาดูไปพร้อมๆกันยูนิตแพลนของ Nightbit เนี่ยทุกคนถ้าเป็นตัวยูนิตพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ชั้น3ไปจนถึงชั้น14แต่ว่าเขาจะแบ่งออกเป็นหลักๆคือ3โซนเดี๋ยวไล่ให้ฟังแบบเร็วๆคือชั้น3กับ4เนี่ยมันจะติดที่จอดรถเนาะฉะนั้นเนี่ยยูนิตในชั้น3กับ4เนี่ยจะไปกระจุกอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการเลยมีแค่6ยูนิตทุกคนสุดแสนจะ private แล้วก็ต่อไปในชั้นที่5ถึง13เนี่ยก็จะเป็นยูนิตเต็มพื้นที่ปกติแต่ว่าทางโครงการเนี่ยจะแบ่งโซนออกเป็นซิตี้โซนที่ด้านหน้าโครงการแล้วก็ private โซนด้านในของโครงการเนาะตรงนี้เนี่ยอัดยูนิตเต็มที่ถึง49ยูนิตเลยทุกคนส่วนสุดท้ายชั้น14เนี่ยก็จะลดลงมาเหลือแค่37ยูนิตเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยติดงานระบบของพื้นที่ส่วนกลางชั้นดาดฟ้าเนาะทีนี้ภาพรวมของแปลนเนี่ยทุกคนสำหรับบางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมตัว private zone เนี่ยมันอยู่ไกลลิฟต์จังเพราะถ้าเกิดดูจากแปลนนะทุกคนตัวโถงลิฟต์
เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าอาคารในซิตี้โซนเลยฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่อยู่ใน private zone หลังจากตัวบันไดหนีไฟตรงกลางโครงการไปเนี่ยก็จะค่อนข้างเดินไกลและอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ถ้าเกิดใครรับได้ก็มีปัญหาทุกคนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราดูแบบแยกชั้นทุกคนชั้น3กับ4ที่เบนบอกว่ามี6ยูนิตตรงเนี้ยข้อดีคือได้ความ private แบบมากๆเลยแต่ต้องไม่ลืมนะว่าตัวโครงการเนี่ยเขาอยู่ติดถนนใหญ่และก็ใกล้กับตัวสถานี BTS สายหยุดมากๆฉะนั้นเนี่ยในชั้น3กับ4เนี่ยมันจะเป็นชั้นที่ยังไม่พ้นระยะของสถานี BTS เลยด้วยซ้ำสิ่งที่ต้องระวังคือถ้าหากว่าเราอยู่ห้องมุมที่เป็น2ห้องนอนเนี่ยเปิดหน้าต่างเปิดระเบียงออกมาก็จะเอ๋ผู้คนเลยทุกคนอันนี้บอกตามตรงนะยูนิต 2 bed เนี่ยเขามีแต่ด้านหน้าโครงการนั่นแหละชั้นละ2ห้องถ้าเกิดอยากได้ 2 bed ในโครงการนี้จริงๆเนี่ยแนะนำสักชั้น7ขึ้นไปทุกคนให้มันพ้นระยะของตัวสถานี BTS ขึ้นไปหน่อยสำหรับคนที่หมายเรื่องการแบบเฮ้ยเปิดออกมาเจอแบบรถไฟฟ้าวิ่งมาเจอคนลงสถานีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มองชั้นสูงขึ้นไปหน่อยทีนี้ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของตำแหน่งนะครับทุกคนในชั้นที่ยูนิตปกติก็คือชั้น 5-13 เนี่ยถ้าเอาแปลนมากางดูจะเห็นว่าห้อง one bedroom ที่เป็นสีเทาเนี่ยจะมีสัดส่วนเยอะที่สุดซึ่งตำแหน่งที่เบนมองว่าน่าสนใจเลยคือตำแหน่งที่10ขนาด 28.41 ตารางเมตรกับตำแหน่งที่11ขนาด 28.06 ตารางเมตรนะทุกคนเหตุผลอย่างแรกเลยก็คือขนาดมันกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปอยู่คนเดียวได้หรือว่าจะพัดจะปลูมีแฟนอยู่2คนก็พอถูถ่ายตรงนี้ลงทุนได้เพราะว่าทาร์เก็ตส่วนใหญ่แถวนี้นะก็คือวัยทำงานที่ทำงานกลางเมืองนั่นแหละหนุ่มสาวโสดต่างๆแล้วก็เรื่องวิวทุกคนที่ดินฝั่งทิศเหนือคือฝั่งเนี้ยมันจะอยู่ติดกับตัวปั๊มปตทเนาะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเบนคิดว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านที่ดินเนี่ยมีน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นศูนย์นิสสันอีกเรื่องคือระยะเดินจากลิฟต์ทุกคนอันเนี้ยมันอยู่ระดับกลางๆไม่ได้ไกลมากแต่ว่าถ้ามีคนถามว่าอ้าวแล้วตำแหน่ง02ละอันนั้นใกล้ลิฟต์เลยนะไม่แนะนำหรอแนะนำทุกคนแนะนำเลยอันนี้เป็นแปลนสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เบนชื่นชอบเลยแถมก็เป็นครัวปิดด้วยเนาะแต่ให้ระวังเรื่องขนาดนะทุกคนเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมัน 25.36 ตารางเมตรถ้าเกิดปล่อยเช่าโอเคเราได้ห้องถูกกว่าห้องอื่นหน่อยแต่ว่าปล่อยเป็น one bed ได้แต่ให้ระวังเรื่องขนาดดีๆอันเนี้ยบางทีขนาดมันต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าพออยู่จริงแล้วมีผลก็อาจจะต้องไปดูห้องจริงด้วยประกอบกันเนาะส่วนต่อไป one bed plus ทุกคนอันนี้เผื่อใครอยู่กัน2คนแล้วก็อยากได้สเปซที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยจาก one bed เนาะทางโครงการเนี่ยเขาก็มีมาให้แต่ตำแหน่งอันนี้จะต้องยอมแลกเลยถ้าใครอยากได้ห้องไทป์นี้ห้องสวยๆเนี่ยจะโดนผลักไปอยู่ด้านในสุดของแปลนตรง private zone เลยทุกคนเดินค่อนข้างไกลจากลิฟต์เลยแหละแต่ว่าข้อดีของห้องแบบ one bed plus เนี่ยก็คือในตำแหน่ง22กับ27เนี่ยกระจกหน้าต่างที่อยู่บริเวณผนังด้านข้างตัวห้องทุกคนมันจะได้วิวโล่งด้วยเพราะว่าฝั่งด้านหลังโครงการเนี่ยด้านหลังที่ดินเขาเนี่ยมันจะเป็นซอยตรงนี้เนี่ยจะมีแต่ที่อยู่อาศัยแนวราบเป็นบ้าน1ชั้น2ชั้น3ชั้นเท่านั้นเองฉะนั้นเนี่ยวิวฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างโล่งอยู่อันนี้แถมให้นิดนึงทุกคนแปลนชั้น14ที่บอกว่ายูนิตน้อยกว่าชั้น5ถึง13เนี่ยมันจะมีห้องในตำแหน่ง03ถึง07นะที่เป็นซิงเกิลคอริดอร์ด้วยเผื่อใครเนี่ยอยากได้ความเป็นส่วนตัวมากหน่อยก็มาดูห้องในตำแหน่งนี้ได้เผื่อมีใครปล่อยเช่าปล่อยขายได้ก็แต่ว่าเรื่องตำแหน่งเรื่องแปลนเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษทุกคนเพราะว่าตัวแปลนห้องเนี่ยก็จะเหมือนกับชั้นก่อนหน้านี้เลยแค่มีประมาณสักเนี่ย5-6ห้องที่เป็นซิงเกิลคอริดอร์นั่นเองต่อไปทุกคนไปดูแปลนของตัวเดอะเบสสะพานใหม่กันตัวแปลนของเดอะเบสสะพานใหม่เนี่ยนะทุกคนภาพรวมเนี่ยคือในชั้นเริ่มต้นตั้งแต่2ถึง6เนี่ยจะยังเป็นอาคารเดียวกันอยู่แต่พอชั้นที่7เป็นต้นไปเนี่ยทาวเวอร์ของเขาเนี่ยจะแยกออกเป็น2ทาวเวอร์และไม่สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้เนาะซึ่งตัวทาวเวอร์เนี่ยเขาจะแยกกันแบบเนี้ยตั้งแต่ชั้นที่7ไปจนถึงชั้นที่13เลยทุกคนแล้วก็จะมาเชื่อมกันอีกทีนึงเนี่ยในชั้นที่14ซึ่งเป็นส่วนกลางชั้นดาดฟ้าเนาะตัวขนาดและก็การวางเลเยอร์ของยูนิตส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ต่างกันมากในโครงการนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราดูจากแปลนเดี๋ยวเปิดแปลนเลยแปลนในชั้นที่2ถึง5เนี่ยแปลนแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยทุกคนโถงลิฟต์ถูกวางเอาไว้ตรงกลางอาคารถ้าจะไปยูนิตมุมไม่ว่าจะเป็นฝั่งหน้าหรือว่าด้านในอาคารเนี่ยจะค่อนข้างไกลหน่อยแต่ความน่าสนใจของแปลนในชั้นที่2ถึง5เนี่ยทุกคนก็คือตัว Atrium Inner Court ที่เป็นบอกไปตอนพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางเนาะฉะนั้นพวกบรรดาห้องตรงกลางเนี่ยที่เป็นห้อง Single Corridor ตามแปลนที่เห็นเนี่ยเปิดมาจะเจอกับโถงสูงเปิดโล่งอารมณ์เหมือนโรงแรมที่เป็นบอกไปเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในชั้นที่6ทุกคนโอเคตรงเนี้ยตัวโถงจะเหลือแค่ส่วนด้านหน้าค่ะและมีการปรับผังด้านหลังเล็กน้อยเพิ่มพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่สีเขียวเข้ามาและจากนั้นชั้นที่7เป็นต้นไปเนี่ยตัวทาวเวอร์จะแยกออกจากกันแล้วนะครับจะไม่สามารถเดินเชื่อมกันได้แล้วทีนี้ถ้าสังเกตดูเนี่ยแปลนห้องที่เยอะที่สุดของเขาจะเป็นแบบวันเบสขนาดประมาณ27-28ตารางเมตรประมาณนี้นะทุกคนห้องไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าจะมีกั้นครัวปิดมาให้ทุกยูนิตเลยถ้าเกิดให้พูดแบบเร็วๆเลยเนี่ยก็คือปีกตึกฝั่งทิศเหนือเนี่ยควรระวังเรื่อง
แฟลตของทหารที่สูง5ชั้นเอาไว้ก่อนด้านหน้าตึกเราวางสถานี BTS เหมือนไนท์บิดเลยด้านทิศใต้เนี่ยติดปั๊มปตท.ก็โล่งไปพักนึงก่อนจะเจอตึกไนท์บิดเนาะส่วนฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยเป็นทิศที่อยู่อาศัยแนวราบที่ค่อนข้างโล่งเหมือนกับตัวไนท์บิดเลยทุกคนคือตัวทิศเนี่ยจะมีแค่ด้านซ้ายกับด้านขวาที่จะไม่เหมือนกันแต่ว่าด้านหน้ากับหลังของตัวโครงการเนี่ยข้อจำกัดวิวจะคล้ายๆกับตัวไนท์บิดเลยทีนี้ทางเดอะเบสเนี่ยเขาก็คิดมาให้แล้วแหละว่าจริงอยู่ที่ว่าคนอยู่คอนโดโลไรส์ส่วนมากจะไม่ได้หมายเรื่องวิวเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดห้องในชั้นที่เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 2-6 เนี่ยเขาก็เลยทำส่วนกลางที่เป็น Atrium Inner Court มาให้ไงฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งชั้นล่างๆเนี่ยถ้าใครอยากเน้นราคาห้องขนาดที่ 7-8 ตารางเมตรเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากถ้าไม่ได้เป็นห้องมุมหรือติดลิฟต์มาทุกคนดูจากแปลนจะเห็นว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยแต่ส่วนตัวเบนนะจะเลือกทิศที่ติดกับแฟลตเพราะโดยส่วนตัวรู้สึกว่าหันหน้าไปเจอแฟลตอ่ะจะดีกว่าหันไปเจอปั๊มน้ำมันเพราะว่าแฟลตอ่ะอย่างน้อยมันเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกันความวุ่นวายความจอแจมันจะไม่เท่าปั๊มน้ำมันหรอกอันนี้เป็นความเห็นจากโครงการนี้นะเราตัดเรื่องเหตุผลของตัวไนท์บิดไปเลยนะทุกคนแต่ก็อย่างว่าแหละเหตุผลอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนอะบางคนชอบแบบชัดเห็นปั๊มน้ำมันมีการเคลื่อนไหวใดๆอันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆอันนี้แล้วแต่คนเลือกเลยส่วนถ้าเกิดอยากได้ห้องที่ใหญ่กว่านี้ทุกคนมันจะอยู่ด้านหน้าโครงการในทิศใต้ที่หันเข้าปั๊มเหมือนกันส่วนใหญ่เนี่ยตำแหน่งสวยๆส่วนตัวเบนจะเลือกเป็นตำแหน่ง 1FS ที่เป็นห้องมุมติดกับ 1DM ทุกคนเห็นไหมในแปลนเพราะด้วยความที่ห้องนี้เนี่ยยื่นออกมาอารมณ์ตรงระเบียงเนี่ยจะคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยได้ห้องมุมเลยแต่ถ้าใครที่ชอบแปลนแปลกเนี่ย 1E ติดลิฟต์ครัวแยกแบบนี้ก็น่าสนใจนะผมเอาจริงๆส่วนตัวเบนก็เลือกยากนะระหว่างตัว 1FS กับ 1E เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบครัวปิดไงแล้วครัวปิดที่แยกออกไปแบบตัว 1E น่าสนใจแต่ก็อย่าลืมว่า 1E เนี่ยขนาดมันใหญ่กว่าก็ราคาอาจจะสูงกว่าเช่นเดียวกันทีนี้สุดท้ายจริงๆนะทุกคนสำหรับ The Base แล้วคลิปนี้น่าจะยาวมากเหมือนกันห้องชั้นบนของเขาเนี่ยทุกคนที่จะแยกเป็น2 Tower อันนี้เป็นวงแปลนที่น่าสนใจมาให้และมันก็มีหลายตำแหน่งอยู่นะก็คือตำแหน่งที่1จะเป็นตัว One Base 1C-2 แปลนมุมทุกคนอันนี้มันดีอยู่แล้วเนาะถ้าได้อยู่เองอันนี้จ้าบมากจ้าบใช้คำว่าจ้าบข้อเสียคือเดินไกลลิฟต์ไปนิดนึงแต่ด้วยตำแหน่งเนี่ยก็พอจะยอมกันได้อยู่คือจริงๆ2กับ3เนี่ยตัวห้องทุกคนไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเนาะมันไม่ใช่ห้องมุมหรอกห้องเนี่ยเป็นห้องขนาดกลางแต่ว่ามุมห้องของเขาเนี่ยมันยื่นออกไปตรงระเบียงเห็นไหมทุกคนสังเกตดูมันจะยื่นออกไปจากห้องข้างเคียงฉะนั้นเนี่ยห้องนี้เนี่ยตำแหน่ง2กับ3เนี่ยจะเปรียบเสมือนว่าเราได้ห้องมุมเลยใช้เป็นจุดขายได้เนาะส่วนต่อไปตำแหน่งที่4ถึง11ทุกคนอันเนี้ยวงมาให้คละไซส์กันเนาะแต่ความแตกต่างความดีงามคือตำแหน่งที่4 6และก็7เนี่ยจะเป็นครัวแยกแปลนค่อนข้างสวยเลยส่วน5 8 9 10แล้วก็11เนี่ยจะเป็นห้องมุมทุกคนที่ผนังของห้องเนี่ยด้านหนึ่งจะไม่ติดกับเพื่อนด้วยทั้งหมดนี้เนี่ยจะใกล้ลิฟต์ยกเว้นห้อง10กับ11ที่ใครชอบ private หน่อยเนี่ยไปอยู่ตำแหน่ง10กับ11เนี่ยได้เลยเพื่อนบ้านน้อยไม่ค่อยมีคนเดินผ่านแต่ก็จะเดินไกลลิฟต์ไปนิดนึงทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าจะชอบแปลนแบบไหนสุดท้ายทุกคนเดี๋ยวเบนจะขอสรุปให้นิดนึงสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วสงสัยว่าไม่เห็นที่จะแบบชี้แปลนเลยว่าตำแหน่งนี้คือดีสุดตำแหน่งนั้นคือดีสุดคืองี้ทุกคนการเลือกห้องเนี่ยมันควรจะต้องเลือกตามใจผู้อยู่เนาะทั้งหมดทั้งมวลที่เบนกล่าวมาเนี่ยมันเป็นความเห็นของเบนเองมันไม่ได้ถูก 100% หรอกข้อจำกัดบางข้อเนี่ยบางคนอาจจะรับได้บางคนอาจชอบฝั่งนี้มากกว่าบางคนอาจชอบฝั่งนั้นมากกว่าอันนี้แล้วแต่เลยเทปนี้เนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง2คอนโดเนาะเบนก็เลยจะมารายงานให้ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อคอนโดโครงการนี้เนี่ยตำแหน่งห้องตรงนี้เนี่ยควรจะระวังเรื่องไหนตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีข้อดีหรือว่าข้อจำกัดอย่างไรบ้างเพื่อช่วยให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นตนเองแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยใครที่ไปดูห้องของทั้ง2โครงการนี้มาแล้วเนี่ยมีแปลนห้องในมือแล้วเนี่ยอยากจะให้เราช่วยวิเคราะห์เนี่ยก็สามารถที่จะทักแชทหรือว่าทักอินบ็อกซ์เพจของเรามาได้เลยเราเต็มใจที่จะช่วยดูให้ทุกคนเนี่ยเป็นแปลนไปอันนี้ทักมาได้ทุกคนเต็มที่เลยแล้วก็ขอฝากด้วยฝากเพจของเราฝากเว็บไซต์ของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel ของคอนโดนี้เอาไว้ด้วยเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมารีวิวออนไลน์โครงการไหนหรือจะไปออนไซต์โครงการไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าชอบตัวที่เป็นตัววิเคราะห์แปลนแบบนี้เนี่ยอยากจะรีเควสอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยจ้างั้นเดี๋ยวไว้เจอกันในเทปหน้านะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายจ้า